คือแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเป็นเช่นไรในวันนี้ฉันอยากรู้แต่ความเป็นจริงเกิดจากการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าไงและฉันก็รู้ว่าไม่อาศัยตัวกลางตลอดเวลาเคลื่อนที่ในสุญญากาศได้แต่ในวันนี้ฉันได้รู้ได้เข้าใจว่ามันไม่มีประจุไฟฟ้าอยู่ๆก็มีแต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในหัวใจคลื่นวิทยุนั่นไงทั้งคลื่น AM และ FM คลื่นโทรทัศน์คลื่นไมโครเวฟคลื่นแสงที่มองเห็นรังสีเอกรังสีแกมมาด้วยนั่นไงฉันเพิ่งเข้าใจคือแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นอย่างไรเป็นคลื่นต่ำขวางนะรู้ไว้เพราะเดียวเธอก็เข้าใจอย่าปล่อยให้เลยตามเลยมีสมบัติที่สามารถแทรกสอดได้อีกทั้งยังมีสะท้อนนะแค่และเลี้ยวเบนและในวันนี้เธอคงรู้และเข้าใจปรากฏว่าเธอไม่เก็ตซึ่งงั้นอยู่ๆก็มีแต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในหัวใจคลื่นวิทยุนั่นไงทั้งคลื่น AM และ FM คลื่นโทรทัศน์คลื่นไมโครเวฟคลื่นแสงที่มองเห็นรังสีเอกรังสีแกมมาด้วยนั่นไงเธอคงเข้าใจอยู่ๆก็มีแต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในหัวใจเป็นคลื่นที่มีประโยชน์มากมายให้เราได้ใช้กันเช่นด้านสื่อสารด้านคมนาคมและด้านการแพทย์เป็นอะไรที่อัศจรรย์กดว้าวเลยไม่ร้าวแน่นอน